ดังต่างยกนิ้วให้เมตตาบุญญายิ่งใหญ่ขอพรดังใจกลับไปแก้บนด้วยความศรัทธาสาธุชนต่างมาพึ่งพิงยึดมั่นเชื่อถือทุกสิ่งเป็นจริงกำเนิดเกิดผลเคารพศรัทธาแผ่บารมีช่วยดลดวงอับอาภัพอับจนมาไว้บนองค์หลวงปู่เหลียว